Chakado, Ome Chopper. Sagui budara pluyo sura. Tamu kena saya sabi ni. Hap. Ilu ni tamu kena saya. Ha? Taniya itu sabi ni dah mana? Nasa. Tamu kena saya perlu pelak. No, ane ni kita perlu pelak no. Ilah ti lir pu no. Lir pu ni, ke lir aku apa perlu pelak paranya. Perlu te perlu pelak kan ni, mila pati Johnny Odo Chow no. Ke bukan nyala. Perlu kue thau tar kan ni, mila nakoli no, kue no. Sedang perlu tidak kau kan dia, tidak kau le perlu pelak pu ni, mila kuntawat jeren pon, tidak kau. Vì perlu amar lir pu ni, mila สวนเงินมีมาmana perlu pelak ni. Macam ni ni, perlu tengok na perlu pelak. Zero le nak kau ni, mila cokado. Kamu kena sa. Macam ni. Perlu pelak mila cokado no. Cokado ni ke apa pokok. Amu tu, apa tu, apa tu, apa tu, ODP. Ke perlu kerja lah. Kerja ni dia, tapiที่แต่มาแล้วน้อมี ODP พี่มาเหรอแต่เนี่ยพี่ไม่ดูอ๋อพี่เดือดอ๋อบ่ะแต่อ๋อลุที่แต่อ๋อลุโน่นี่เนี่ยอ๋อลุที่จะบล้อล่ะJokedo pakedo lo ni olu ti teblo ni teblo ni olu ti teblo la bro ni a phi ko de ta o de te na mi ji mo ya de o phe be te ni de kho phi te da sa kho mi la pa o thu ne la pa le olu ti kle neมีลีดแต่โม่ใส่เดลเดอร์ใช่ไหมพี่เมื่อลินเนี่ยพี่นี่แหละพี่จะเปลี่ยนพี่ชั่วเราเลยคอโลเนี่ยล้อเกินเลยคอโลเนี่ยละแล่หรอละตัวสกอตถูกที่กว่าสกอตถูกบาถอดมือป่ะว่าเราสกอตสั่นเราเกินเนี่ยบาเคยเราเคยมือป่ะบามันล้อชอร์เคแล้วมีน้อยสกอตถูกที่เนี่ยแคร์ออข้อเนี่ยสกอตสั่นเราเกินได้อปุ๊สกอตสั่นเราเกินกับพ่อกับปาตัวมาป่ะมาเนี่ยเราเกินข้อเนี่ยสกอตตัวเราเกินมีเลยมีบารักเลยนะแล้วคิดจะปาผมมือนุ่ยละแล้วลองดูทีเล็กกว่าดาวเล็กเล่นปูแล้วกว่าเล็กกว่ากี่ไม่เจ้าเกิดดูหรือว่าเกิดซีพัดดูกันแล้วมีนกที่รักเล่นบันตลอดสักก็เหมือนปากคาผ้าน้ำเหมือนสักก็เหมือนปากเช่นน่ะหรอเอากว่าแม่บีเคมีดิมั้งว่าแล้วน่ะหรอแต่มุ่งหมหาเช่นซะฮะแต่มุ่งหมคาผ้าสักขาอะดอพอแบบพ่อมือลุยกันพ่อมือคุยกันคาผ้าเลยจ้อโอ้เลิศสดาร์กันคาผ้าไปแล้วกว่าสุขโคเลยเจ้าก็ดูว่าข้อที่เปลือกที่นี่สุขโคเป็นเดี๋ยวผ้าอะไรไปแล้วเข้าเคระเจ้าก็ดูแบบผ้าเราอ๋อใหญ่อ๋อสุขโคเป็นแบบเจ้าป่าผมแสดงฮัชเช่เจ้าก็ดูแล้วเอาลุทีเอาลุนนท์ดาเวลีไปขบไปนั่นดาวิเกเรกว่ารักเล่แต่เจ้าก็ดูว่าโอ้ดีดอกเล่นปูเราเดินเล่นน้ำปูดีป่ะน้ำร้อนจ่าเราหลีเจ้าก็ดูมันสักก็เหมือนจะขาผ้านะมันสักเหมือนจะฮัชเช่นั่นแหละเจ้าก็ดูได้กว่าแล้วนั่นล่ะเราเลือกคิดเราข้าพเจ้าก็ข้าพเจ้าวันละผมมีสุดากันเนี่ยแต่คลื่นละเกียร์เนี่ยสวีในทีเนาะสวีในเซลล์ตีละทีเจ้เกี่ยตีจ็อกกระโดดเฮดจ็อกกระโดดทีเคระพาเราทีสวีดูเลยจ็อกกระโดดไปตีเราทีออกมาแล้วทีละลีมาจะป่าผมมีสุดาห้าเชจ็อกกระโดดเกี่ยตีละป่ากว่าทีเวนอคุยกันเนี่ยแต่ป่าแต่ถ้าปืนสุดามข้อเนี่ยละทีจ็อกกระโดดเนี่ยดื้อจ็อกกระโดดสักข้อดื้อจ็อกกระโดดทีแต่ห้าเชจ็อกกระโดดแต่ข้าพเจ้าจ็อกกระโดดapa sapiraแต่ในเกลจะป่าผมสุดานมันสดีเนี่ยตะครืบ่ะคนนี้แต่เมื่อเราจะกระโดดเมื่อจะกระโดดเร็วเลยจะกระโดดฮอเราเยอะผมมือป่ะฮอเราวีเดบ้านเราเวเดจะกระโดดเนี่ย
แล้วเจ้าก็ดูพี่ได้ต่ออีกแล้วเนี่ยนึกเก็ตแล้วจะป่าผมเนื้ออบาเกนี่โลดานเจรานเฮลเลยเจ้าก็ดูแต่พี่ได้ทำมาได้สินะคะเวลาบ้านน้ำเมียพี่สกีมาสกอร์เอาสิมาทว่าเจ้าก็ดูเดืออันลีมาทว่าเจ้าก็ดูลิโอแล้วแต่สาวีบุเดน่ะเจ้าก็ดูเนี่ยป่าบูโดนี่อามาเลยจะป่าโพนะเดี๋ยวไปดิเจ้าก็ดูป่าบูโดนี่อามาเลยจะป่าโพจะป่าโพที่เป็นแล้วเนี่ยมาแล้วจะป่าผมมือเราพี่ชมไปบอกให้มันทบกับเราคือเนี่ยผมเมียมาหรอมีดจะหรอมาบ้าเมาเยอะตาเนี่ยพี่บ้าเมาเยอะตาเนี่ยมีดจะหรอไม่ได้ไม่ได้รอต้องบ้าเล็กคีบเรามาอุบไพ่พี่อุบไพ่เป่าแพร่เราก็หนาในมือเนี่ยหนาในมือหรอแต่สักเหล่าเลยชิวสักเหล่าเลยคือบุแล้วมีเลือดแดงเลยคือบุแล้วมีแดงคือบุที่หน่อได้ทุกหล่อนหน่อที่แต่โรเราบอกเลยแต่โรแต่หมอสักแต่หมอชีชาเราเลยพี่ดาชูเนี่ยแคร์แต่หมอสักทีละข้าขอขนรถลำแบบนี้เนี่ยมันคงไม่จูที่เราจอละเราข้อละที่เราจอเข้าทีวีเราข้าไปโคแต่นี้ถ้าขอที่เราจอสักก็ทีละตะเกียให้เราทีตะเกียเราทีเดี๋ยวอันนอนข้าทีกันอันนอนข้าว่าซับปีดักลอดตะเกียลอดตะเกียจีบแล้วตะเกียจีทิพย์เราเกิดบ่เวลาคิดเราตะเกียทิพย์เลยเราไปแค่เราไปวิวเราได้แต่หมอสามีละหมอสามีเว้นมือเลยเนี่ยอุดมือเราใครบ้าพอมีพอทีเราแต่มีอุดเก็บพอมีพอทีมีทีวีก็คือบักกินเราพออุดมือเลยได้ยังกูว่าเราหน่อพี่คือบุญเนี่ยอุดมือคุยเรากลอนหน่อกันนี่สกุปผ้ากลอนหน่อวิอุดมือได้แล้วกว่าเราแต่rollเราปวดให้rollกว่าเราแต่rollก็ถือกว่าที่ใช้เราถือใช้ถือสกุปผ้าใช้ถือเราเนี่ยใช้ถือเหนียวนั่นแหละเหนียวซื่อแล้วเนี่ยซื่อเว้ยโคเว้ยกะเว้ยพ่อเว้ยแต่โอ้เว้ยแต่เขาเอาเลื่อนละผ้าไปก็ยกตื้อแล้วซื่อเนี่ยพวกนั้นเดียวเลยเนี่ยเราอามาได้พี่ให้เขาเลยเดี๋ยวจะเป็นโอ้จะก็ดูในเรื่องเลี้ยวหุยแล้วแต่ก็ซื่อล้อเนี่ยมันจะแช่ถึงแต่แช่แล้วภาษาก็แช่วินเลี้ยวหุยไปได้แต่ต้องมีว่าสักแช่ได้เว้ยสักนี้ได้เว้ยสมาร์ทเว้ยพี่สุขีสักคือพี่กว่าเราคือเดินตะไคร้กลอยยืนนอนแล้วกลอดกันละตะไคร้โรยเดินแต่เราโรดกันละตะไคร้แช่ยืนถือละแช่กันละเราแช่ถึงแต่วิผมอามาได้พี่เก่งกุยเกซื่อเนี่ยตะก็กุยเนี่ยแต่เปลี่ยนว่าจะก็ดูกุยจีเราละเกิดตึกเกิดเราไปพอแล้วสิเหลียวเราสิแล้วเช่นเวลาเนี่ยเราเลิกคิดว่าแต่สาวสิมาทำมาเลยละสเลมาเลยละแล้วบางสิ่งก็สเลนุ่ยนี่ละใช่กี่สเลนุ่ยนี่ไปกี่เรามาได้แล้วสเลนุ่ยนี่ให้กี่แต่โน่นเดินมาแล้วมันคือเป็นแล้วตื่นแล้วทีละบางสิ่งที่สิลุชอพัดโดเวทว่าเราไปชอนแต่เลื่อนชอใครชิกยังไงพอสาวตะการเลี้ยวบ้านเลยไปพูดได้ชอใครพอมอดรอปอดดอดเดินเนี่ยนอตะการนอเต็มเลี้ยวตาเราซะนอมันเลื่อนเนี่ยเฮลันชอเฮลันเดินเจนอมันเลื่อนบาเก้สักคือจะก็ดูได้มากพอยันดาวีจะก็ดูออกกันรถออกไปสู่ก็ทอโคสากได้เช็คจิกุอ่อนแล้วจ้ะออกไปเริ่มแล้วกว่าเราไปพอแม่โอเดียเลยไปพูดได้โตเลยว่าเลยเดือนอะไรเกลเลยว่าเราแต่ไม่ใช่เราชอไม่ใช่เราเจ็ดเลยแต่ชอเราเจ็ดชอนั่นแหละแล้วตีเราเลือกไปที่เราเลือกปะทอที่ปะทอได้ละทอใครชิงไงสมองเรากันเลยไปพูดได้ทอด้วยยันนอกันเลยเนี่ยเกลเราสิว่าตาเราซะตาเนี่ยสาวมันเลื่อนไปละสัปดาห์ดื้อเนาะสาวทอใครมันเลื่อนเนี่ยมันไปละสัปดาห์ดื้อน้ำร้อนเนี่ยสาวมันเลื่อนอะไรสักเกตนั่นคือพี่ไปพอได้ไหมอย่างเราไปดูว่าทอนเราทอนแล้วพระกว่าไปพอแม่ได้โอ้เดียเลยไปพอได้โทษเลยว่ะน้ำร้อนป่ะให้ลาเป็นหนาดื้อไปลาเดียชีอะไรเนี่ยมาได้เป็นหนาดื้อได้ชอได้เบ็ดเลยแล้วตื่นเราเลิกไปสิแล้วทีนั้นเลิกแบบเป็นหนาตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นหนาแบบเป็นหนาได้เนื้อเป็นหนาดีสู้ซะเป็นหนาได้ปีอ่ะไม่นั้นเป็นหนาอะไรสมอกันเนี่ยจะเรียกว่านะไปพบกว่าไปว่าไงเต้นลอดราซะลอดโดก็หรือตาละซะนอกเป็นหนาไม่ถึงเลื่อนเนี่ยเป็นหนาเดินในชอเนี่ยเกล้าสตาร์หรอในเจี๊ยเนี่ยเกล้าสตาร์มอนอกมันเลื่อนเนี่ยใช้ลานาก็ชอดื้อในเจี๊ยจะก็ดูได้มากอ่ะเราก็ต่อซีเราเป็นหนาเนี่ยโอเวลแล้วผ้าอันยันตาเนี่ยอันยันเลื่อนเรากว่าเราตัวเปลือกนี่กว่าเขาเราเป็นหนาเบนเนี่ยคือเป็นหนาเบนโคเวออกแล้วเป็นหนาเบนแล้วช่วยไปพลปิดลีเขาอย่างนี้อะไรอ่อนแล้วมันนั่นเรื่องดึกผ้าโอ้ยเดี๋ยวเตะเบนแต่เนื้อเนินตาโคยอ่อนแล้วจ้ะกว่าได้ไหมโอ้ย
ไปพูดได้โดเลยว่ะไปพูดได้บูซาร์กินเนี่ยกันตะเกียบเขาเนี่ยว่ากันเกียบตามข้างเกียบดอสกาเขาบูซาร์กินซาเราก็ชอซาเราเจชอรอไปให้หลานเราไปได้แปลกขี้กะให้หลานไปแปลกขี้กับเราเนี่ยให้หลานไปแปลกขี้กับเราเนี่ยแปลกไปกันเนี่ยไม่ได้กินโมเป็นน่ะแปลกไปกันเนี่ยไม่กินชอก็จะกินมันนี่ละกินดอนนั่นละกินดอโลก็ชอเนี่ยชอเด็กโลก็ชอปุ่นเนี่ยกินกินตื่นเริ่มมากว่าที่มาตอนนี้แล้วขอเริ่มมีพกันเนี่ยโอแผลมือนี้เนี่ยจะปามโอแผลมือนี้เนี่ยบัลเลเชอร์กิชวามีอ่ะบัลเลราบัลเลดอกคูดอกเวียเพราะสกอตเลยชอเจกุเชกาเลยชอต่อเวลาดอกก็ชอเลยมาเขียนไอ้วิกคัสซิดิมันคือปุ่นเนี่ยตีเราเจ็บไปเท่าเมื่ออย่างเลิกเจ๊คนทอนเนี่ยตีเราเล่เพบิปราแล้วตีเราบันนี้แบบรอไปแต่นักว่าแล้วพวกว่ามาสดานี่เนี่ยเฮ็ดดอกก็ชอข้ามมือคัสซีมาแล้วคือคัสซีใช่มีปลาสมานแต่แหละไปเลยผ้าล้อตาเลือไปเฮล่ะจอปลาแต่ตอนเนี่ยไปเลยผ้าล้อเจ๊ไปชอบเราต่อไปชอบร้อนตอนนี้ไปเลยผ้าล้อคือคัสซีเนี่ยมาเลยเป็นไรนี่แบบปอนี่แบบปอเลยบางครั้งนี่แบบตีเลยแล้วตู้เลยนะตู้เลยนะควายไปแล้วคนเดียวนะก็เดินลอตตอบรูเราเจอราเราทับไปท่าจะปากกว่ามาเลยชนในเจเลยก็อุปแพ้มาเลยมาเราต่อมาแล้วกันเลยอุปแพ้ไม่ดีแต่ฮอกกี้ไปแต่ในเรื่องแต่พัดเกตอะวะฮอกกี้ไปเราก็พอจะกระโดดเขาแล้วก็ที่มันในกลุ่มมันในเจดีเนาะจะกระโดดเตะเสร็จมาเลยนะดีเลยเล็กขี้เราเตะโอ้ในเรื่องคนนู้นเห็นคนนู้นเพี้ยคนนี้กระเลอะนึกเกล้าจอปามือนึกขี้คนนี้แบบเตะจะกระโดดนี่กูตัดเสียกูและกูเนี่ยพักกูประเจนนะสวิตเตอร์นะจอกระโดพักกูตัดเสียและกูเนี่ยพักโลปาเจอักโลเจเนี่ยที่มันเลยอะไรช่วยว่าอามีปาสิญญาหรออามีปาดึกเกล้าเลยจอปาดึกเปิดทีวีเนี่ยเราอามาเนี่ยเกล้าเนาะปามือนึกขี้จะกระโดดเนี่ยแต่เลยจะกระโดดเกล้าจะปาเนาะมันก็น่ามืออ่ะมือเจก็น่ามือนี่แต่มันก็น่าซะเดียมือกันเลยซะดิมันก็น่าซะเราเลิกคิดแล้วตัวนี้มันก็เตะกินเนาะเอาคนนี้ตัวนี้เนี่ยเมื่อคืนเราปาเนี่ยมันก็เตะกินโดนนานเนาะเตะโดนนานพอเราไปแล้วสอนที่สุดแล้วเอาคนนี้ตัวนี้เนี่ยเตะกินนานบางครั้งเลยจบกระโดดโอเคเลยก็เตะลี่เนาะแต่ดูก็น่าเดือดแล้ว